ทัพยูเครนอดสูผู้เชี่ยวชาญสหรัฐเผยทหารยูเครนบางคนต้องจ่ายค่ารถพยาบาลเพื่อนำตัวเองที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเองด้านหน่วยข่าวกรองสหรัฐชี้สงครามยูเครนไม่สามารถยุติได้ในเร็วๆนี้รวมถึงแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารของสหรัฐก็ไม่น่าจะช่วยแก้ปัญหาใหญ่ๆในแนวหน้าของยูเครนได้พันเอกจักรรัสแมคเกรเกอร์อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีกลาโหมยุคของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐและยังเป็นนักวิจารณ์ทางการเมืองได้กล่าวกับรายการ Our Country Our Choice ที่เผยแพร่ทาง YouTube ว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องการในการสู้รบเช่นการจัดหาและการสนับสนุนทางการแพทย์รวมถึงการอพยพทหารไม่มีอยู่จริงในฝั่งยูเครนผู้คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสมักถูกทิ้งให้อยู่ในสนามรบจนตายในขณะที่บางคนต้องจ่ายเงินจำนวนหนึ่งให้กับคนขับรถพยาบาลเพื่อพาพวกเขาไปยังสถานที่ที่พวกเขาสามารถรับการรักษาพยาบาลได้แมคเกรเกอร์กล่าวต่อว่ารัสเซียมีการรุกขึ้นในแนวหน้าอย่างต่อเนื่องและดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงเรื่องของการรอเวลาเท่านั้นก่อนที่การล่มสลายจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แต่ยูเครนอาจจะสามารถยับยั้งสิ่งนี้ได้เมื่อสิ่งที่พวกเขารออยู่ได้ถูกส่งมาถึงทั้งนี้คำกล่าวของแมคเกรเกอร์ค่อนข้างสอดคล้องกับที่นางอาริลเฮนผู้อำนวยการหน่วยข่าวกองแห่งชาติของสหรัฐได้กล่าวกับคณะกรรมการบริการติดอาวุธของวุฒิสภาสหรัฐซึ่งเธอได้กล่าวว่ารัสเซียกำลังก้าวหน้ามากขึ้นในสนามรบโดยมีพร้อมในศักยภาพของการบุกทะลวงทางยุทธวิธีตามแนวหน้าในพื้นที่ต่างๆเช่นโดเนสและคาร์คอฟเป็นกล่าวลงรายละเอียดต่อว่ารัสเซียได้เพิ่มการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนอย่างเข้มข้นเพื่อขัดขวางความสามารถของยูเครนในการเคลื่อนย้ายอาวุธและทหารชะลอการผลิตด้านกลาโหมและบังคับให้เกิดการพิจารณาถึงการเจรจากลยุทธ์ที่ก้าวร้าวมากขึ้นของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียที่มีต่อยูเครนเช่นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้าของยูเครนมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความกดดันให้ยูเครนได้รับรู้ว่าการต่อสู้อย่างต่อเนื่องจะยิ่งเพิ่มความเสียหายกับยูเครนและไม่มีเส้นทางสู่ชัยชนะที่เป็นไปได้เลยยุทธวิธีเชิงรุกเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะดำเนินต่อไปและสงครามก็ไม่น่าที่จะยุติได้ในเร็วๆนี้ทั้งนี้หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐลงนามอนุมัติความช่วยเหลือทางทหารครั้งใหม่มูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์ให้กับยูเครนแล้วรัสเซียก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวออกมาโดยล่าสุดในการประชุมร่วมกับผู้นำทางทหารระดับสูงเกี่ยวกับปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนนายพลเซอร์เกย์ ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียก็ได้ประกาศว่ารัสเซียจำเป็นต้องเพิ่มปริมาณคุณภาพและความเร็วในการผลิตอาวุธเพื่อรักษาความเร็วในการโจมตีกับยูเครนก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วนายพลคริสโตเฟอร์คาวลีหัวหน้ากองบัญชาการยุโรปของสหรัฐได้ออกมากล่าวว่าขณะนี้กองทัพของรัสเซียมีขนาดใหญ่กว่าช่วงก่อนการรุกรานถึง 15% คำสั่งได้ถูกปรับตัวอย่างรวดเร็วต่อความท้าทายด้านนวัตกรรมของสนามรบและรัสเซียจะผลิตปืนใหญ่ในปีนี้ได้มากกว่าที่สมาชิกทั้ง 32 ประเทศของนาโตมีรวมกันด้านนายแจ็ค วัตลิงนักวิจัยอาวุโสของสถาบัน Royal United Service Institute ในลอนดอนของอังกฤษก็ได้ออกบทความแสดงความเห็นลงในนิตยสาร Foreign Affairs โดยระบุว่าแพ็กเกจความช่วยเหลือของสหรัฐเพียงอย่างเดียวไม่สามารถแก้ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ในแนวหน้าของยูเครนได้ยูเครนจะต้องระดมผู้คนให้มากขึ้นปรับปรุงแนวทางการฝึกและจัดเตรียมกองกำลังใหม่ให้ได้อย่างเพียงพอวัตลิงระบุต่อไปว่ากองทัพยูเครนจะต้องดำเนินการระดมพลใน3ขั้นตอนเพื่อให้มั่นใจว่ากองทหารที่ประจำการในแนวหน้าจะมีการหมุนเวียนและหมุนเวียนอย่างไรก็ดีปัจจัยที่จัดได้ว่าเป็นข้อจำกัดที่สุดคือการฝึกอบรมทหารแต่สิ่งนี้สามารถแก้ไขได้และจะต้องทำให้สำเร็จในเร็วๆนี้หากยูเครนจำเป็นต้องสร้างกองกำลังให้ทันภายในช่วงฤดูใบไม้ร่วงทั้งนี้ยูเครนจะสามารถฟื้นคืนขึ้นมาได้ก็ต้องจากจุดยืนนี้เท่านั้นในปีนี้ทั้งชาติตะวันตกและรัสเซียได้เพิ่มเดิมพันในการทำสงครามด้วยอาวุธมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เวทีนี้จึงถูกกำหนดให้เป็นปีที่3ของการต่อสู้ที่จะประกอบด้วยปืนใหญ่และโดรนและน่าจะเป็นความขัดแย้งที่ร้ายแรงที่สุดในยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2